สวัสดีครับพบกับพวกเรา ICU Channel นะครับกับหัวข้อ Illustrator Trick Trip แบบง่ายๆนะครับผมวันนี้ผมก็จะต่อเนื่องกับคลิปที่แล้วซึ่งเป็นการทำ Paper Cut ในรูปตึกต่างๆนะครับแต่ในคลิปนี้นะครับเห็นเพื่อนๆเคยถามมาว่าเราจะหมุนสิ่งของต่างๆยังไงนะครับให้มันดูสมดุลและสวยงามนะครับภายในฐานที่ต้องการหมุนซึ่งในคลิปนี้ผมใช้วิธีการหมุนแบบไหนก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับรูปนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่เพื่อนๆเอามาจากเว็บ Shutterstock นะครับที่เป็นภาพ Similar Image เป็นการหมุนวัตถุนะครับรอบๆวงกลมบางทีก็อาจจะเป็นวงรีที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบฟรีฟอร์มนะครับเป็นแบบรูปร่างอิสระก็มีแล้วก็แบบวงกลมแบบวงกลมตันแบบวงกลมอะไรเนี่ยเป็นวงแหวนนะครับคราวนี้ในคลิปนี้นะผมจะสอนเพียงแค่ฐานแบบวงกลมธรรมดาก่อนหรืออาจจะเป็นวงแหวนก็ได้ครับงั้นผมขอสอนแค่ฐานแบบวงแหวนก่อนนะครับแล้วที่เหลือเพื่อนๆก็เอาไปประยุกต์ใช้ทำกันเองนะครับผมไม่อยากสอนเยอะเกินไปนะถ้าสอนเยอะเกินไปมันจะกลายเป็นไอเดียผมแต่ถ้าเพื่อนๆเอาพื้นฐานที่ผมสอนเพื่อนๆจะสามารถแต่งเติมความคิดสร้างสรรค์ของตนเองลงไปได้เยอะมากเลยนะครับโอเคเรามาเริ่มแบบจริงๆกันเลยนะครับขั้นตอนแรกครับผมจะเอาชิ้นงานเดิมนะครับที่ผมเคยทำไว้ใน EP ที่ 6-2 นะครับมาทำเป็นแบบแฟลตธรรมดานะครับซึ่งจะทำให้ง่ายต่อการเข้าใจนะครับผมก็จะลบเงาออกให้หมดเลยโอเคครับคราวนี้ผมก็ได้ตึกที่ไม่มีเงาแล้วนะครับไม่มีขอบอะไรไม่มีดรอปชาโดว์เป็นสีธรรมดาเลยนะครับอาจจะมีสีเกรเดียนต์ปนนิดหน่อยโอเคครับคราวนี้ผมก็จะได้ชิ้นงานออกมา3ชิ้นงานนะครับเป็นตึก3ตึกที่ไม่มีเงานะครับแล้วก็ไม่มีขอบขาวด้วยนะแต่คราวนี้ผมมีชิ้นงานเดิมของผมนะครับผมก็เลยเอามาใส่เพิ่มไว้ขั้นตอนถัดไปนะให้ทุกคนวาดวงกลมขึ้นมาเดี๋ยวก่อนผมลืมบอกว่าผมสร้างแบ็คกราวด์ขึ้นมานะครับถ้าเพื่อนๆเห็นเป็นสีขาวอันนี้ไม่ใช่นะครับมันเป็นสีฟ้าอ่อนผมสร้างขึ้นมาก่อนอยู่แล้วเพื่อที่ผมจะไม่ได้แสบตานะครับเวลาผมทำงานโอเคมาเริ่มเลยให้สร้างวงกลมขึ้นมาจากนั้นเปลี่ยนสีของวงกลมนะครับเป็นสีอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยโอเคจากนั้นทำยังไงครับจากนั้นให้ปรับศูนย์กลางของวงกลมนะครับให้อยู่กึ่งกลางของพื้นที่ทำงานหรือว่ากึ่งกลางของ artwork ไม่ใช่ artwork สิครับมันคือกึ่งกลางของ artboard นะครับ artboard คือแต่อาร์ตบอร์ดนั่นแหละครับโอ้พูดงงไปแล้วอาร์ตบอร์ดก็คือเนี่ยครับอาร์ตบอร์ดก็คืออาร์ตบอร์ดนะครับอาร์ตเวิร์คคืออะไรครับอาร์ตเวิร์คก็คือเนี่ยครับอาร์ตเวิร์คของเราคือขอบใหญ่นะครับผมไม่รู้อาร์ตเวิร์คของเราคืออะไรครับอาร์ตเวิร์คของเราก็คืออาร์ตเวิร์คของเราก็คือขอบใหญ่นะครับอันนี้คืออาร์ตบอร์ดครับของแต่ละอาร์ตบอร์ดยังไงเพื่อนๆก็ลองศึกษาดูนะครับผมอาจจะพูดมั่วไปนิดหน่อยต่อไปครับวงกลมนี้ใช่ไหมครับเราได้มาแล้วจากนั้นให้เราล็อกพื้นหลังไว้ก่อนนะครับผมล็อกไว้แล้วโดยการกด Ctrl แล้วก็เลข2นะครับจากนั้นเพื่อนๆจะเริ่มหมุนอะไรก่อนก็แล้วแต่เลยนะครับงั้นผมขอเลือกตึกอันแรกมาโอเคถ้ามันใหญ่เกินไปเราปรับลงได้นะครับจากนั้นทำไงต่อครับจากนั้นให้เราเริ่มหมุนได้เลยโดยการใช้โรเทตธรรมดานะครับเหมือนที่เพื่อนๆเคยบอกผมมาก่อนที่จะใช้โรเทตนะครับเพื่อนๆต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการหมุน360องศานะครับหรือเป็นคณิตศาสตร์พื้นฐานที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่สมัยป.ไหนไม่รู้นะครับก็ลองกลับไปดูเอาโอเคผมจะเริ่มหมุนเลยนะครับให้เราคลิกที่ตึกแรกแล้วก็คลิกที่วงกลมอันนี้นะฮะจากนั้นกด rotate to เสร็จปั๊บบนคีย์บอร์ดให้เรากด alternate ค้างไว้นะครับแล้วเราก็เลื่อนหาจุดกึ่งกลางของวงกลมนะครับเมาส์เราก็จะหมุนไปเรื่อยป้างเห็นไหมครับมันจะขึ้นคำว่าอะไรครับ center นะเห็นไหม center เห็นไหมโอเคเราคลิกเสร็จปั๊บมันก็จะขึ้น pop up rotate ขึ้นมาจากนั้นให้เรากด preview ไว้กด preview เสร็จปั๊บลองปรับองศาดูนะครับอันนี้มันจะหมุนกลับทางถ้าเราหมุนกลับทางมันก็จะหมุนกลับทางนะครับถ้า
เราหมุนไปข้างหน้าครับมันก็จะหมุนไปข้างหน้าโอเคนะตอนแรกมันเริ่มเป็น0ใช่ไหมครับในวงกลมเนี่ยมันจะมี360องศาผมลองเขียน360องศานะจะเป็นยังไงน่าเห็นไหมมันจะอยู่ที่เดิมเพราะว่าวงกลมนะครับมันจะเริ่มจากจุดไหนก็ได้นะครับมันจะเริ่มจาก0องศาแล้วก็วนมา1รอบจนถึง360องศาโอเคนะครับคราวนี้ผมอยากให้ตึกนะครับมีประมาณสัก3ตึกก่อนแล้วกันนะครับ3ตึกผมจะทำยังไงนะครับก็คือถ้าทุกคนต้องการความเป๊ะนะครับให้เอาเครื่องคิดเลขมาหารเลยเอา360องศานะครับมาหาร3ได้เท่าไหร่3 1 3 3 2 6 3 2 0เป็น120นะครับ120องศาโอเคคราวนี้ตึกเราหายไปไหนทำยังไงไม่ต้องห่วงนะครับให้เรากดคำว่า copy เห็นไหมครับถ้าเราไม่อยากไปที่ฟังก์ชัน rotate เหมือนเดิมนะครับให้เรากดอะไรครับเพื่อที่จะทำซ้ำให้เรากดอะไรครับเพื่อที่ให้โปรแกรมทำซ้ำอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปปรับอะไรเยอะมากมายใช่ไหมครับให้กด Ctrl D Dock นะครับเห็นไหมครับมันก็จะเป็นตึกที่ต่างกันอยู่120องศาเรามาทำชิ้นงานต่อไปเลยเราจะเอายังไงดีต่อไปถ้าสมมติเพื่อนๆเอาตึกตรงนี้ครับแล้วมาเอียงเองนะครับมันอาจจะดูเขไปเขมาหรือว่าเป็นสไตล์เพื่อนๆแล้วแต่ครับแต่ถ้าทุกคนอยากให้ตึกตั้งตรงนะครับให้เราหมุนอันนี้ก่อนหมุนอันนี้ออกไปก่อนโดยการกด rotate tool อีกทีนึงนะครับมาจิ้มที่ตรงกลางนี้แล้วก็ลองมาปรับดูว่าทำยังไงให้มันหมุนออกมาอีกนิดนึงนะครับเพื่อที่เราจะวางวัตถุถัดไปผมขอประมาณ30องศาแล้วกันนะครับแล้วกดโอเคไปไม่ต้องกด copy นะครับเพราะกด copy มันก็จะเป็นซ้ำ2อันโอเคไหมกดโอเคไปต่อไปครับผมจะลองวางตึกอีกตึกหนึ่งวางตึกเข้าไปโอเคตึกนี้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วทำไงครับเสร็จแล้วทำยังไงเสร็จแล้วให้เราทำเหมือนเดิมครับคลิกที่ตึกนี้แล้วก็คลิกที่วงกลมนี่ใครมากรุ๊ปไว้ผมหลงกรุ๊ปไว้นะครับให้เราคลิกตึกนี้แล้วก็มาคลิกที่วงกลมสีเขียวนะฮะแล้วกด rotate tool กดที่คีย์บอร์ดตัว alternate นะครับคลิกที่จุดกึ่งกลางวงกลมเขียนว่า center เห็นไหมครับต่อไปเราทำยังไงครับเราก็ปรับองศาตามใจชอบของเราเลยหรือว่าจะปรับแบบคำนวณเป๊ะๆมุม90 90 90อะไรประมาณนั้นแล้วแต่เพื่อนๆแต่ว่ามันจะมีอีกแนวทางหนึ่งก็คือเราปรับตามเรียกว่าอะไรตาม feeling ของเราหรือว่าปรับตามอารมณ์ของภาพนะครับอันนี้ผมก็จะปรับมุมโดยใช้แบบแมนนวลเลยนะครับไม่ต้องคำนวณอะไรก็กด copy ไปถ้าเราอยากขยับอีกแล้วก็มากดที่ rotate แล้วกด alternate คลิกที่ center แล้วก็หมุนองศาไปนะครับแล้วแต่เรามันก็จะไปรอบๆวงกลมกด copy เห็นไหมครับถ้าเราไม่อยากทำซ้ำเรากด Ctrl D นะครับ Ctrl D นะครับนี้มันจะชนเรากดย้อนกลับก่อนแล้วก็มาปรับอีกนะครับปรับไปเรื่อยโอเคผมเอาแค่นี้พอจากนั้นนะครับผมก็จะหมุนวงกลมนี้อีกรอบนะครับโดยการคุมดำทั้งหมดนะครับทั้งตึกแล้วก็ทั้งวงกลมสีเขียวแล้วกด rotate tool กด alternate คลิกที่ตรงกลางของวงกลมนะครับมันจะขึ้นคำว่า center จากนั้นเราก็หมุนไปนะครับให้มันเปิดช่องตรงนี้ไว้นะครับเพื่อเราจะวางวัตถุอื่นที่เราต้องการหมุนนะโอเคกดโอเคไปคราวนี้ผมว่าตึกมันเยอะแล้วผมก็จะลองเอาอะไรไปนี่ครับอันนี้คืออะไรไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้ของสหรัฐอเมริกาผมลืมชื่อเทพีเสรีภาพเองนะครับโอ้โหเทพีเสรีภาพเหมือนกับอะไรต้นกระบองเพชรมากเลยโอเคคราวนี้ผมก็จะหมุนเทพีเสรีภาพของผมนะครับกดเทพีเสรีภาพแล้วกดวงกลมสีเขียวกด rotate tool กด alternate คลิกที่ตรงกลางของวงกลมจะขึ้นคำว่า center จากนั้นกดหมุนนะครับโอ้โหหมุนไปเลยแล้วก็เลือกเอาหรือว่าถ้าเราใช้เมาส์คลิกไม่ถนัดนะครับในการหมุนให้เราใช้อะไรครับใช้คีย์บอร์ดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับเห็นไหมครับคีย์บอร์ดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงคีย์บอร์ดมันจะมีปุ่มขึ้นปุ่มลงนะครับให้เรากดขึ้นลงดูโอเคแล้วกด copy จากนั้นไม่พอใจกด alternate ค้างไว้นะครับแล้วมากดคลิกที่ center อีกรอบ
แล้วก็มากดเมาส์แล้วก็มากดคีย์บอร์ดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงประมาณนี้ถ้าเราพอใจก็กดคำว่า copy โอเคต่อไปอีกสักอันหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆลองมาทำเองนะครับผมจะไม่พูดแล้วนะโอเคโอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในการหมุนวัตถุรอบๆวงกลมแต่เพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะครับว่าวงกลมเนี่ยมันหมุนไปด้วยมันก็จะเกิดการ copy วงกลมซ้ำไปด้วยฉะนั้นให้ทุกคนลบวงกลมออกนะครับจนเหลือวงกลมเดียวผมก็จะคลิกลบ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 คลิกโอเคนะครับมันก็จะเหลือวงกลมเดียวแล้วคราวนี้ผมจะทำวงกลมให้เป็นวงรีนะผมจะทำวงกลมเนี้ยให้เป็นอะไรวะให้เป็นวงแหวนผมก็กด copy วงกลมอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าสร้างวงกลมขึ้นมาใหม่เลยแล้วก็ทำการอะไรเขาเรียกว่าทำการเขาเรียกว่าอะไรว่าทำการใช้ shape building tool นะครับเพื่อตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกโดยการกดคลิกวงกลม2อันนะโอเคแล้วกด Shift M เห็นไหมครับมันก็จะเป็นวงรีแล้วงั้นเรามาลองแต่งสีแต่งเติมแต่งความสนุกสนานสร้างสรรค์ด้วยความคิดของเราไปพร้อมๆกันเลยนะครับมันเริ่มกันเลยโอเคผมก็ปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับคลิปถัดไปจะเป็นอะไรก็ขอให้ทุกคนติดตามชมกันได้นะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้หรือว่าทักถามกันมาได้นะครับในเพจ Facebook ผมนะครับ ICU Design นะผมจะขึ้นไปบนหน้าจอนี้งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการคิดสร้างสรรค์ออกแบบผลงานไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีขอให้มีความสุขไปกับมันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับถ้าทุกคนชื่นชอบช่วยกดไลค์และ Subscribe ส่วนถ้ามีคำแนะนำหรือคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ